บทที่ 1 การออกกำลังกายเป็นประจเฮ้ กิจวัตรการออกกำลังกายของคุณเป็นอย่างไรในทุกวันนี้ ำมันเป็นไปได้ดี ฉันพยายามที่จะคงสอดคล้องกัน มันยอดเยี่ยมที่จะได้ยิน คุณมุ่งเน้นไปที่การออกกำลังกายอะไรบ้าง ฉันผสมคาร์ดิโอกับการฝึกความแข็งแรง สมดุลที่ดี สิ่งสำคัญคือต้องทำให้สิ่งต่างๆมีความหลากหลาย แน่นอนมันทำให้ฉันมีแรงจูงใจ และมีส่วนร่วม คุณมีการออกกำลังกายที่ชื่นชอบหรือไม่ ฉันสนุกกับโยคะจริงๆ มันช่วยให้มีความยืดหยุ่นและการผ่อนคลาย ฟังดูน่าอัศจรรย์ ฉันควรลองสักครั้งหนึ่ง บทที่ 2 คำแนะนำที่มูจิ โอ้ ฉันเคยได้ยินเรื่องดีๆ เกี่ยวกับมูจิ ใช่มันเป็นร้านค้าที่ยอดเยี่ยมสำหรับการออกแบบที่เรียบง่าย คุณแนะนำว่าฉันจะตรวจสอบอะไรที่นั่น ฉันชอบโซลูชันเครื่องเขียนและการจัดเก็บของพวกเขา ฟังดูมีประโยชน์ ฉันสามารถใช้องค์กรบางอย่างในชีวิตของฉัน แน่นอนผลิตภัณฑ์ของพวกเขาใช้งานได้จริง และมีสไตล์ ฉันจะให้แน่ใจว่าจะไปเยือนเร็วๆ นี้ คุณจะไม่เสียใจ พวกเขามีบางอย่างสำหรับทุกคน ฉันรอคอยที่จะสำรวจคอลเลกชันของพวกเขา บทที่ 3 การหาขนาดที่เหมาะสม ฉันสังเกตเห็นกางเกงเหล่านี้ รัดเอวเล็กน้อย คุณเคยคิดว่ามีขนาดใหญ่กว่าหรือไม่ ฉันคิดว่าฉันต้องการที่จะรู้สึกสบายเมื่อฉันสวมใส่ นั่นเป็นความคิดที่ดี ความพอดีมีความสำคัญมากสำหรับเสื้อผ้า แน่นอน ฉันจะตรวจสอบกับพนักงาน พวกเขาควรจะช่วยให้คุณค้นหาความพอดีที่เหมาะสม ฉันขอขอบคุณคำแนะนำของคุณ ความสะดวกสบายเป็นกุญแจสำคัญ แน่นอนแจ้งให้ฉันทราบว่ามันเป็นอย่างไร ฉันจะขอบคุณสำหรับการสนับสนุน บทที่ 4 แผนอาหารเช้า นั่นเป็นประโยชน์ พวกเขาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับอาหารเช้าหรือไม่ ใช่พวกเขากล่าวว่ามีอาหารเช้าให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7-10 โมงเช้า ฟังดูสะดวก คุณคิดว่าเราจะมีเวลาสนุกกับมันหรือไม่ ฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้น ฉันชอบเริ่มต้นวันด้วยมื้ออาหารที่ดี เหมือนกันที่นี่ คุณเคยเห็นเมนูสำหรับอาหารเช้าหรือไม่ ฉันมองดูมันพวกเขามีตัวเลือกที่หลากหลาย สมบูรณ์แบบ อาหารเช้าแสนอร่อย จะทำให้เรามีพลังตลอดทั้งวัน แน่นอนฉันรอไม่ไหวที่จะลองแพนเค้กของพวกเขา ฟังดูอร่อย มาให้แน่ใจว่าได้ตื่นเช้ากันเถอะ บทที่ 5 การออกกำลังกายเต็มร่างกาย ว้าว ฟังดูเหมือนการออกกำลังกายเต็มตัว ใช่มันเป็นจริงๆเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือไม่ ฉันเชื่ออย่างนั้น มีการปรับเปลี่ยนสำหรับระดับการออกกำลังกายที่แตกต่างกัน นั่นน่าเชื่อถือ ฉันต้องการท้าทายตัวเองแต่ไม่หักโหมจนเกินไป แน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องหาสมดุลเมื่อเริ่มต้น ฉันอยากจะลองสักหน่อยคุณคิดว่ามันจะรุนแรงหรือไม่ อาจเป็นเช่นนั้นแต่ครูสอนจะแนะนำเราผ่านไป
นั่นทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ฉันตื่นเต้นที่จะเข้าร่วมชั้นเรียน ฉันด้วย มาลงทะเบียนด้วยกันเถอะ บทที่ 6 เวลาเพียงพอ ฉันกำลังคิดประมาณ2 สัปดาห์สำหรับโครงการเวลานั้นเพียงพอหรือไม่ ใช่นั่นควรเพียงพอสำหรับสิ่งที่เราต้องการให้สำเร็จ ยอดเยี่ยม คุณมั่นใจหรือไม่ว่าเราจะบรรลุเป้าหมายของเราได้ แน่นอนด้วยแผนที่มั่นคงเราสามารถทำได้ ฉันดีใจที่ได้ยินสิ่งนั้น คุณคิดว่าขั้นตอนแรกของเราควรเป็นอย่างไร เราควรสรุปงานของเรา และกำหนดเวลา ฟังดูฉลาด ฉันจะให้แน่ใจว่าจะจัดระเบียบ สมบูรณ์แบบเรามาสร้างแรงจูงใจ ซึ่งกันและกันตลอดกระบวนการ ฉันรอคอยมัน บทที่ 7 การวางแผนการเดินทาง ให้คุณเริ่มวางแผนการเดินทางที่จะมาถึงของเราหรือไม่ ใช่ฉันกำลังพิจารณาการจองเที่ยวบินและที่พัก นั่นยอดเยี่ยมมาก เรากำลังคิดที่จะไปที่ไหน ฉันกำลังพิจารณาจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน 2-3 แห่ง แต่ฉันจะจำกัดมันให้แคบลง ฉันรอไม่ไหวที่จะดูสิ่งที่คุณพบ คุณมีงบประมาณในใจหรือไม่ ใช่ฉันต้องการให้สมเหตุสมผลในขณะที่ยังสนุก ความคิดที่ชาญฉลาด ลองเปรียบเทียบตัวเลือกเมื่อคุณพร้อมแล้ว แน่นอนฉันต้องการให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตกลง ฉันตื่นเต้นมากกับการผจญภัยครั้งนี้ บทที่ 8 อยู่ภายในอาคาร เอาละเรามาอยู่ในบ้านกันเถอะสภาพอากาศไม่ดี ตกลงฉันมีหนังสือที่จะอ่านที่ฉันต้องการที่จะเริ่มแล้ว ฟังดูเหมือนวิธีที่สมบูรณ์แบบในการใช้เวลาทั้งวัน มันเป็นจริงๆ แล้วคุณล่ะ คุณมีแผนอะไรบ้าง ฉันอาจติดตามรายการบางรายการที่ฉันพลาดเมื่อเร็วๆ นี้ ฟังดูดีการผ่อนคลาย และผ่อนคลายเป็นเรื่องดีเสมอ แน่นอน นอกจากนี้ยังสะดวกสบายในการเข้าพักในช่วงสภาพอากาศเลวร้าย แน่นอนมาใช้ประโยชน์สูงสุดจากเวลาในร่มของเราด้วยกันเถอะ ฉันรอคอยมัน บทที่ 9 ทำความเข้าใจความแตกต่าง เด็กชายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเด็กผู้หญิงใช่ไหม ใช่และบางครั้งผู้คนคิดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกว่าคนอื่น นั่นเป็นความจริง มันน่าสนใจว่ามุมมองอาจแตกต่างกันอย่างไร มันเป็นจริงๆ การทำความเข้าใจความแตกต่างเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ แน่นอน ช่วยให้เราสื่อสารกันได้ดีขึ้น ฉันคิดว่าการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้อย่างเปิดเผยสามารถให้ความรู้ได้มาก แน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องเคารพมุมมองที่แตกต่างกัน ใช้ความหลากหลายในความคิดช่วยเสริมสร้างการสนทนาของเรา ฉันสนุกกับการเรียนรู้จากประสบการณ์และความคิดเห็นของผู้อื่น บทที่ 10 แผนการเดินทางฤดูร้อน คุณวางแผนการเดินทางสำหรับฤดูร้อนนี้หรือไม่ ใช่ฉันวางแผนที่จะไปปารีสเป็นเวลา1 สัปดาห์ ฟังดูน่าอัศจรรย์ ปารีสเป็นเมืองที่สวยงามมาก ฉันรอไม่ไหวที่จะเห็นหอไอเฟลและสำรวจพิพิธภัณฑ์
นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องเห็น คุณมีรายการตรวจสอบสิ่งที่ต้องทำหรือไม่ ฉันกำลังทำงานอย่างหนึ่ง ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันไม่พลาดอะไรเลย นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม แจ้งให้เราทราบหากคุณต้องการคำแนะนำใด หา ฉันชอบข้อมูลของคุณเกี่ยวกับสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะเยี่ยมชม ฉันตื่นเต้นกับคุณ มันจะเป็นการเดินทางที่น่าจดจบทที่ 11 การจัดวางผลิตภัณฑ์ ำ ใช่มันดึงดูดความสนใจของฉันจริงๆในระหว่างภาพยนตร์ คุณสังเกตเห็นตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตลอดทั้งภาพยนตร์หรือไม่ ฉันทำ บางครั้งมันรู้สึกชัดเจนเล็กน้อยแต่ก็ฉลาดด้วย แน่นอนเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าแบรนด์รวมเข้ากับการเล่าเรื่องอย่างไร มันสามารถเพิ่มประสบการณ์ได้หากทำได้ดีคุณไม่คิดหรือ แน่นอนมันทำให้การตั้งค่ารู้สึกสมจริงมากขึ้น ฉันเห็นด้วย แต่บางครั้งอาจทำให้เสียสมาธิหากเกินไป จริงทุกอย่างคือการหาสมดุลที่เหมาะสม ฉันสงสัยว่าพวกเขาจ่ายเท่าไรสำหรับการเปิดรับแสงนั้น บทที่ 12 การเชื่อมต่อกับเพื่อน ฉันมีเพื่อนใกล้เคียงที่ฉันสนุกกับการใช้เวลากับ แล้วคุณล่ะคุณรู้สึกเหมือนกันหรือไม่ ใช่ฉันทำ เป็นเรื่องดีที่ได้มีระบบสนับสนุนอยู่รอบหา ฉันรู้สึกเหมือนกันแต่บางครั้งมันยากที่จะวางแผน มันอาจเป็นได้ ชีวิตยุ่งแต่สิ่งสำคัญคือต้องเชื่อมต่ออยู่เสมอ แน่นอนแม้แต่การเติมกาแฟอย่างง่ายก็อาจหมายถึงมาก แน่นอน มาวางแผนการพบปะกับเพื่อนของเราเร็วๆ นี้ ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันจะช่วยจัดระเบียบ ยอดเยี่ยม ฉันรอคอยมัน บทที่ 13 ความเพลิดเพลินกลางแจ้ง ฟังดูเหมือนวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมกลางแจ้ง คุณกำลังจะไปผจญภัยที่ไหน ฉันกำลังคิดที่จะเดินป่าบนภูเขาใกล้เคียงในสุดสัปดาห์นี้ ฟังดูน่าตื่นเต้น ฉันรักการล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ฉันด้วย มันสดชื่นมากที่จะหลบหนีจากเมืองสักครู่ คุณมีเส้นทางโปรดในใจหรือไม่ ใช่มีน้ำตกที่สวยงามที่นำไปสู่น้ำตกที่สวยงาม ว้าวฉันอยากจะเห็นสิ่งนั้น ฉันสามารถเข้าร่วมกับคุณได้หรือไม่ แน่นอน ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้น บทที่ 14 ลองสวมเสื้อผ้า ฟังดูน่าตื่นเต้น คุณเริ่มมองหาชุดแล้วหรือยัง ใช่ฉันวางแผนที่จะใช้เวลาทั้งวันลองใช้สไตล์ที่แตกต่างกัน นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม คุณกำลังมองหารายที่เฉพาะเจาะจงหรือไม่ ฉันต้องการสิ่งที่สะดวกสบาย แต่มีสไตล์สำหรับงานนี้ ฟังดูเหมือนการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ คุณมีสีในใจหรือไม่ ฉันกำลังคิดที่จะใช้สิ่งที่สดใสเพื่อโดดเด่น นั่นจะดึงดูดความสนใจของทุกคนอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้น ฉันชอบแสดงตัวเองผ่านแฟชั่น รอไม่ไหวที่จะดูสิ่งที่คุณเลือก บทที่ 15 ระบบนิเวศที่ไม่ซ้ำกัน
ฉันได้อ่านเกี่ยวกับระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ทั่วโลก ฉันไม่สามารถเห็นด้วยได้อีก พวกเขาคุ้มค่าที่จะสำรวจ มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพใช่ไหม แน่นอนมันน่าอัศจรรย์ว่าสายพันธุ์ต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนอย่างไร ฉันเคยฝันที่จะเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้บางแห่ง ฉันด้วยลองนึกภาพการสัมผัสธรรมชาติในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด มันจะเหลือเชื่อ ระบบนิเวศอะไรอยู่ในรายการของคุณ ฉันอยากเห็นป่าฝนอเมซอนและแนวปะการังกั้นใหญ่ นั่นเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม มาวางแผนทริปวันหนึ่ง บทที่ 16 แนวโน้มตลาด ตลาดดูเป็นอย่างไรในทุกวันนี้ มีแนวโน้มที่จะดู อีคอมเมิร์ซกำลังเฟื่องฟูโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตอนนี้ นั่นน่าสนใจ ฉันเคยได้ยินว่าการช้อปปิ้งออนไลน์กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น ใช่ผู้คนยอมรับความสะดวกสบายที่มอบให้ มีผลิตภัณฑ์เฉพาะที่กำลังได้รับความนิยมในการขายออนไลน์หรือไม่ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์และแฟชั่นดูเหมือนจะอยู่ด้านบนสุดของรายการ นั่นสมเหตุสมผล คุณคิดว่าแนวโน้มนี้จะดำเนินต่อไปหรือไม่ แน่นอนเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าผู้คนจะซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น ฉันเดาว่าธุรกิจจำเป็นต้องปรับตัวให้ทันกับความต้องการของผู้บริโภค บทที่ 17 การช่วยเหลือภาษาญี่ปุ่น คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับการเดินทางของซัฟในญี่ปุ่นหรือไม่ ใช่ ฉันดีใจที่เขาพบคนที่จะช่วยเขาเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นของเขา ไม่นานที่เขาจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นในสภาพแวดล้อมใหม่ของเขา นั่นยอดเยี่ยมมาก ภาษาเป็นส่วนสำคัญของการตั้งถิ่นฐาน แน่นอน ช่วยให้เขาเชื่อมต่อกับคนท้องถิ่น และเข้าใจวัฒนธรรม ฉันคิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจว่าเขารับประสบการณ์อย่างไร แน่นอน การเรียนรู้ภาษาใหม่ เปิดประตูมากมาย ฉันชื่นชมความมุ่งมั่นของเขาที่จะปรับตัวและเรียนรู้ ฉันด้วย ต้องใช้ความกล้าหาญที่จะก้าวออกจากโซนความสะดวกสบายของคุณ บทที่ 18 แผนวันหยุดสุดสัปดาห์ ไม่ต้องกังวลคุณยังมีเวลาเตรียมตัวสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้น ฉันไม่สามารถรอวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อผ่อนคลายในที่สุด ฟังดูเหมือนว่าคุณมีแผนที่สนุกสนานในใจ ใช่ฉันอยากไปเดินปิกนิกและอาจจะไปปิกนิก ฟังดูน่าอัศจรรย์ การอยู่กลางแจ้งนั้นสดชื่น แน่นอนเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการชาร์จหลังจากสัปดาห์ที่ยุ่งยาก ฉันหวังว่าจะเข้าร่วมกับคุณ ยอดเยี่ยม มาให้แน่ใจว่าได้บรรจุของว่างแสนอร่อยกันเถอะ ฉันจะนำแซนด์วิชโปรดของฉันมาด้วย บทที่ 19 การเปลี่ยนแปลงอาหาร ฉันควรลองสูตรใหม่ที่คุณกล่าวถึง แล้วอาหารของคุณล่ะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อเร็วๆนี้ ใช่ฉันมุ่งเน้นไปที่การกินผัก และธัญพืชมากขึ้น นั่นเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด มันดีต่อสุขภาพโดยรวม ฉันรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นตั้งแต่ฉันทำการปรับเปลี่ยนเหล่านั้น นั่นยอดเยี่ยม คุณเคยพบอาหารจานโปรดไปแล้วหรือยัง
ฉันชอบทำผัดมันฝรั่งทอดกับผักที่มีสีสันมากมาย ยำฟังดูอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการ ฉันจะแบ่งปันสูตรอาหารกับคุณ ฉันคิดว่าคุณจะสนุกกับมัน บทที่ 20 ชั่วโมงศูนย์ธุรกิจ นั่นสะดวกมาก ศูนย์ธุรกิจเปิดให้บริการกี่โมง เปิดเวลา 8 นาฬิกา ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ลุกขึ้นเร็วเช่นเรา ยอดเยี่ยม ฉันจะต้องใช้มันสำหรับงานของฉันอย่างแน่นอน เหมือนกันที่นี่ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้น ฉันเห็นด้วย มันทำให้การเดินทางเพื่อธุรกิจง่ายขึ้นมาก คุณวางแผนที่จะใช้บริการเฉพาะที่นั่นหรือไม่ ฉันอาจต้องพิมพ์เอกสารบางอย่าง และตรวจสอบอีเมลของฉัน สมบูรณ์แบบการมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านั้น ช่วยเพิ่มผลผลิตได้จริง ฉันดีใจที่เรามีตัวเลือกดังกล่าว ๆ บทที่ 21 การลดความขัดแย้ง ผู้คนมักดำเนินการโดยคำนึงถึงเพื่อลดความขัดแย้ง นั่นเป็นความจริง เป็นวิธีในการส่งเสริมความเข้าใจและความสามัคคี บางครั้งเราสามารถเข้าใจได้ว่าความรู้สึกเหล่านี้มาจากไหน แน่นอนความเห็นอกเห็นใจมีบทบาทอย่างมากในการแก้ไขปัญหา สิ่งสำคัญคือต้องฟังและสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้บทสนทนาแบบเปิดสามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ฉันเชื่อว่าการส่งเสริมความเมตตาช่วยในทุกสถานการณ์ แน่นอนลองฝึกฝนในชีวิตประจำวันของเรา ฉันไม่สามารถเห็นด้วยได้อีก บทที่ 22 การทดลองทางประวัติศาสตร์ ตัวอย่างเช่นในความทุกข์ทรมานจากไฟผู้ถูกกล่าวหาถูกบังคับ ให้พกชิ้นส่วนเหล็กที่ร้อนแรง นั่นเป็นวิธีการทดลองที่น่าตกใจ มันค่อนข้างโหดร้าย มันเป็นจริงๆ การปฏิบัติดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพิสูจน์ความไร้เดียงสาหรือความผิด มันน่าหลงใหลว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีวิธีการยุติธรรมของตนเองอย่างไร แน่นอน วิธีการเหล่านี้หลายวิธีดูรุนแรงตามมาตรฐานในปัจจุบัน จริง สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดซ้แน่นอน การทำความเข้าใจในอดีตช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ำ ฉันอยากสำรวจแนวทางปฏิบัติทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติมเช่นนี้ ฉันด้วย มันน่าสนใจที่จะเห็นว่าสังคมวิวัฒนาการอย่างไร บทที่ 23 ประสบการณ์ธรรมชาติ เมื่อนกบินไปกันมันเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมาก มันน่ากลัวที่จะดูเพราะฉันกลัวว่าพวกเขาอาจชนกัน ฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร ธรรมชาติสามารถทำให้ทั้งหลงใหลและเข้มข้น แน่นอนวิธีที่พวกเขานำทางผ่านอากาศนั้นน่าประทับใจ มันน่าทึ่งว่าพวกเขาสื่อสารและประสานงานการเคลื่อนไหวของพวกเขา ใช่ มันแสดงให้เห็นถึงความงามของสัญชาตญาณของสัตว์จริง ฉันสามารถดูพวกเขาได้หลายชั่วโมง ๆ ฉันด้วย เรามาหาจุดที่เราจะสามารถสังเกตสัตว์ป่าได้มากขึ้นในเร็วๆ นี้ ฟังดูเหมือนแผนที่สมบูรณ์แบบ บทที่ 24 ความลึกลับของกระเป๋า คุณรู้ไหมครับฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันจะตลกแค่ไหน
ถ้าใครถ่ายรูปฉันด้วยกระเป๋าไว้บนใบหน้าก่อนหน้านี้ในวันนี้ โอ้ ฉันสามารถจินตนาการได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะดูไร้สาระอย่างสิ้นเชิง แต่แน่นอนในวิธีที่สนุกสนาน แน่นอน ฉันหมายถึงใครเดินไปรอบๆแบบนั้น มันเป็นเพียงช่วงเวลาแห่งความซุ่มซับซ้อนในส่วนของฉัน แม้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สร้างเรื่องราวที่ดีที่สุด คุณเชื่อไหมว่า เราจะได้หัวเราะกี่ครั้งจากภาพนั้น ใช่ไหม เราสามารถแบ่งปันกับเพื่อน และหัวเราะด้วยกันได้ดีเป็นช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดที่สร้างความทรงจำที่ยอดเยี่ยมเสมอ แน่นอน และมันทำให้ฉันคิดว่า บางครั้งเราคิดตัวเองอย่างจริงจังเกินไปอย่างไร แน่นอน อารมณ์ขันเล็กน้อยช่วยเพิ่มความสดใสให้กับวันนี้ เมื่อพูดถึงการทำให้วันสว่างขึ้น เมื่อเร็วๆนี้คุณเคยทำอะไรอีกบ้าง แค่พยายามยอมรับช่วงเวลาเหล่านั้น ไม่ว่าจะโง่หรือจริงจังชีวิตสั้นเกินไปที่จะกังวลว่าจะดูสมบูรณ์แบบตลอดเวลา บทที่ 25 ปัญหาการผลิต คุณสังเกตเห็น หรือไม่ว่า โลกเสมือนจริงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตของเราอย่างไร ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวที่จะเห็นว่ามีงานหายไปกี่งานเนื่องจากระบบอัตโนมัติและการเอาท์ซอร์ส มันเหมือนกับการดูภัยพิบัติแบบสโลว์โมชันใช่ไหม ทั้งชุมชนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้ แน่นอนฉันรู้สึกว่าความเสียหายนั้นเกินกว่างานเท่านั้น มันส่งผลกระทบต่อครอบครัวและเศรษฐกิจโดยรวม และสิ่งที่น่ากังวลคือหลายคนไม่ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จนกว่าจะสายเกินไป จริงและมันทำให้ฉันสงสัยว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังดิ้นรนในอุตสาหกรรมเหล่านี้ เราจำเป็นต้องสนับสนุนโปรแกรมการฝึกอบรมที่ดีขึ้น เพื่อให้ผู้คนสามารถเปลี่ยนไปทำงานใหม่ เมื่อภูมิทัศน์เปลี่ยนไป นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมการลงทุนด้านการศึกษาและทักษะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพนักงานที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แน่นอน และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจของเราที่จะปรับให้เข้ากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ บทที่ 26 ประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ ฉันสนุกกับกิจกรรมนี้จริงๆ บรรยากาศเป็นไฟฟ้าคุณไม่คิดหรือ มันเป็นอย่างแท้จริง ฉันชอบพบปะผู้คนใหม่ และแบ่งปันประสบการณ์คุณเคยเข้าร่วมกิจกรรมเช่นนี้มาก่อนหรือไม่ ไม่เหมือนแบบนี้ พลังงานที่นี่แตกต่างกันมันรู้สึกใกล้ชิด และมีส่วนร่วมมากขึ้น ฉันเห็นด้วย มีบางอย่างเกี่ยวกับการสนทนาที่ดึงคุณเข้ามา แน่นอน มันทำให้ฉันต้องการสำรวจเหตุการณ์เช่นนี้เพิ่มเติมในอนาคต ใช่และโอกาสที่จะเรียนรู้จากผู้อื่นนั้น มีค่ามากอะไรที่คุณพบว่าน่าสนใจที่สุดจนถึงตอนนี้ ฉันคิดว่าความหลากหลายของความคิดที่แบ่งปันคือสิ่งที่ทำให้มันน่าดึงดูดมาก แน่นอนมันน่าทึ่งว่ามุมมองที่แตกต่างกันสามารถกระตุ้นความคิด และความคิดสร้างสรรค์ใหม่ได้อย่างไร ฉันรอไม่ไหวที่จะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนผ่านไป บทที่ 27 อุปสรรคในการเรียนรู้ภาษา ฉันคิดมากเกี่ยวกับเส้นทางการเรียนรู้ภาษาของฉันเมื่อเร็วๆ นี้ นั่นน่าสนใจ คุณพบอุปสรรคประเภทใดระหว่างทาง ฉันเคยใช้แอปเรียนรู้ภาษา และฝึกการสนทนาขั้นพื้นฐาน แต่บางครั้งฉันรู้สึกติดอยู่ ฉันรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไร อาจเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดเมื่อความคืบหน้าดูช้า แน่นอน มีหลายวันที่ฉันสงสัยว่า ฉันกำลังปรับปรุงจริงๆ หรือแค่ไปเป็นวงกลม
แต่การฝึกฝนทุกครั้งมีในใช่ไหม แม้แต่ช่วงเวลาเล็กๆของการสนทนาก็ช่วยได้ จริง ฉันเพียงแค่ต้องเตือนตัวเองว่าความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการเรียนรู้ภาษา แน่นอน และอย่าลืมฉลองความสำเร็จของคุณไม่ว่าพวกเขาจะดูเล็กแค่ไหน นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม ฉันจะพยายามมุ่งเน้นไปที่ความคืบหน้าของฉันมากกว่าความพ่ายแพ้ของฉัน บทที่ 28 การผ่อนคลายการทำอาหาร คุณรู้ไหมว่าการทำอาหารกลายเป็นหนึ่งในวิธีที่ฉันโปรดปรานในการผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาว จริงๆเหรอ ฉันพบว่ามันผ่อนคลายเช่นกัน มีบางอย่างในการรักษาเกี่ยวกับการสับผักและกวนซอส แน่นอน มันช่วยให้ฉันตัดการเชื่อมต่อจากความวุ่นวายในวัน และแค่มุ่งเน้นไปที่อาหาร คุณชอบทำอาหารอะไรมากที่สุด ฉันชอบทดลองสูตรอาหารใหม่ มันรู้สึกเหมือนกับการผจญภัยขนาดเล็กในห้องครัว ฟังดูน่าตื่นเต้น ฉันมักจะยึดติดกับอาหารสบาย แต่ฉันเปิดที่จะลองสิ่งใหม่ฮะ คุณควรยินมันอย่างแน่นอน มันอาจคุ้มค่ามากที่จะสร้างสิ่งที่อร่อย ฉันเห็นด้วย บางทีเราอาจมีคืนทำอาหารได้สักครั้งหนึ่ง นั่นจะน่าอัศจรรย์ เราสามารถแบ่งปันสูตรอาหารที่เราโปรดปรานและเรียนรู้จากกันและกัน บทที่ 29 คนแปลกหน้าที่ยุ่งร้าย ฉันสังเกตเห็นว่ามีคนสวมเสื้อฮู้ดสีเข้มก่อนหน้านี้ และพวกเขายังคงยิงกับกระเป๋าของพวกเขา ฟังดูน่าสนใจ มันตลกว่าภาษากายสามารถบอกเราได้มากมายเกี่ยวกับบุคคลได้อย่างไร ใช่ไหม มันทำให้ฉันสงสัยว่าอะไรเกิดขึ้นในใจของพวกเขาในขณะนั้น แน่นอนการหมั่นอาจเป็นสัญญาณของความกังวลใจ หรือตื่นเต้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ฉันเดาว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริบทบางครั้งผู้คนก็หลงทางในความคิดของพวกเขา จริง มันน่าสนใจที่จะสังเกตรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเรา และมันเตือนให้เราตระหนักถึงวิธีที่เราแสดงออกถึงตัวเองมากขึ้นแม้กระทั่งโดยไม่รู้ตัว ใช่ และมันกระตุ้นให้เห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นทำความเข้าใจว่าพวกเขาอาจผ่านอะไรบางอย่าง แน่นอน ความเมตตาเล็กน้อยสามารถทำให้คนรู้สึกสบายใจมากขึ้น บทที่ 30 การนำสิ่งต่างๆ กลับมา ฉันเคยคิดถึงวิธีการจัดระเบียบชีวิตให้ดีขึ้นโดยเฉพาะที่บ้าน นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม การใช้ระบบประจำวันเพื่อวางสิ่งต่างๆ กลับไปในตำแหน่งที่อยู่ในนั้นอาจช่วยได้มาก ใช่ ฟังดูเรียบง่าย แต่มันอาจสร้างความแตกต่างอย่างมากในการลดความยุ่งเหยิง แน่นอน นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลาเมื่อทุกอย่างมีสถานที่ที่กำหนด แน่นอน ฉันมักพบว่าตัวเองเสียเวลาในการมองหาสิ่งที่ฉันหลงทาง เหมือนกันที่นี่กิจวัตรเล็กน้อย สามารถปรับปรุงงานประจำวันของเราได้อย่างคล่องตัว ฉันตื่นเต้นที่จะลองสิ่งนี้และดูว่ามันเปลี่ยนชีวิตประจำวันของฉันอย่างไร ฉันด้วย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างนิสัยที่ติดอยู่ใช่ไหม แน่นอน เรามาให้ความรับผิดชอบซึ่งกันและกันต่อเป้าหมายการจัดระเบียบของเรา